ล่าสุดนะคะนาซาเนี่ยเขาเพิ่งประกาศออกมาว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคาร ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เก็บอุกกาบาตมีขางอกที่ปานามา เหมือนเป็นแมลงบางอย่างที่มีขาโผล่มาเขาก็เลยเอามาวางเอาไว้แล้วก็เอาแก้วครอบปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตของไอ้ตัวนี้ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย เขาจะบุกโลกไหม เขาจะมาดีหรือมาร้าย ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force อ่ะเด็กๆ พี่อ้นคะขนของขึ้นรถเลยไหมคะพี่อ้นอะไรคะเอาเลยค่ะขนเลยค่ะแหมคุณผู้ชมค่ะเวลาที่เราจะขนของจะเก็บของเนี่ยมันต้องเลือกรถที่เรียกว่าทนแข็งแรงบรรจุของได้ดีแล้วก็ดูดีมีสไตล์แล้วก็เท่ด้วยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะจะเป็นรถคันไหนเป็นไม่ได้เลยนอกจาก Isuzu D-Max Highlander คันนี้บอกก่อนว่าดีไซน์ที่มันดูสวยโดนใจรอบคันเลยนะคะจะมองแบบไหนก็สวยมากๆเลยขับเท่เก๋ดูดีปลอดภัยแถมมันทุกของได้เยอะต้องคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max Highlander ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยผมร้องสมัยวันนี้ค่ะ ใช่ข่าวล่ามาแรงข่าวล่าสุดนาซาเนี่ยเขาเพิ่งประกาศออกมาว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคาร ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เก็บอุกกาบาตมีขางอกที่ปานามา เราก็เลยต้องขอพากูรู อ่า ในเมืองไทยเลยเอางี้ดีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องแบบมนุษย์ต่างดาวต้องยกให้คนนี้พี่พีททองเจือสวัสดี ๆ ค่ะ สวัสดี พี่พีท ครับ จะบอกว่าพี่พีทเห็นข่าวแล้วก็ดูตัวอะไรนะเหมือนสลายอ่ะ มีขา มัน ง ค อก ล้ายๆมันคล้ายๆแมลงทรงประหลาดที่เราไม่ค่อยเห็นบนโลกนี้ ค่ะ เอา มัน คำถาม คือมันเป็นลักษณะคล้ายๆอุกกาบาตที่มันเหมือนตกลงมาแหละ แต่มันมีลักษณะคล้ายๆ เหมือนเป็นแมลงบางอย่างที่มีขาโผล่ออกมาใช่ไหมแค่ส่วนเดียวเขาก็เลยเอามาวางเอาไว้แล้วก็เอาแก้วครอบปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตของไอ้ตัวนี้ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะกินอะไรยังไงอ่ะ นี่เลยดิกลัวจะกินคนจัง เออ ถามก่อนจะถึงคำถามนั้นต่อ เขาบอกแม่หมอดูที่ว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งปีของปัจจุบันเนี่ยนะ ชื่อบาบาวังกานะ เป็นผู้หญิงตาบอดผู้หญิงนะคะ ค่ะ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเขาทำนายว่าเดือนพฤศจิกายนปีเนี้ยนะคะระบุว่าจะมียานอวกาศขนาดใหญ่เข้าสู่โลก คุณคิดว่าจะมีความเป็นไปได้ไหม คือส่วนตัวชอบข่าวนี้นะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่าไม่ได้ภาวนาว่าไม่ให้เกิดขึ้นหรือว่ามาเลยจะปล่อยทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติ แต่จะบอกว่าข้อมูลเนี่ยเรามีตั้งนานแล้วว่าทุกๆ 3,600 ปีเนี่ยมันจะมีดาวดวงหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังสนุกๆนะมันจะมีดาวดวงหนึ่งชื่อนิบิลุเนี่ยเขาเป็นดาวที่เป็นลักษณะคล้ายๆยานลำใหญ่ที่เป็นดาวด้วยแล้วมีสิ่งมีชีวิตบีอิงเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย แล้วเขาบินไปทุกๆแกาแล็กซี่เมื่อ 3,600 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยเข้ามาในบรรยากาศโลก แล้วเขาก็ไป แต่ตอนเนี้ยมันครบ 3,600 ปีแล้ว บีอิงคืออะไร Being คือ สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่มันไม่ใช่มนุษย์เราไม่เรียกทุกอย่างว่ามนุษย์ต่างดาวเพราะเราไม่รู้ว่าเขาคืออะไร เราเรียกว่าบีอิง Being ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่สัตว์บนโลกครับ อ๋อ เขาบอกคำทำนายนี่มันสอดคล้องกับการค้นพบล่าสุดของนาซาเลย ใช่ครับ ที่ยังติดตามอยู่ว่าวัตถุบนท้องฟ้าเนี่ยนะระหว่างดาวหาง 31 ทับอัลลาสเนี่ยนะจะเข้าใกล้โลกวันที่ 30 ตุลาคมนี่จริงปะ จริงๆก็จากสแตทแล้ว มัน สิ่งที่เรา ใกล้กันนะ ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยทุกคนพิจิตรก็คือคาดการณ์ไว้เลยว่ามันมาในไทม์ไลน์นั้นแน่ๆซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าคือไม่อยากบอกทุกคนมาแน่ๆเลยทุกคนรออยากให้รอดูด้วยกันเนาะแล้วก็บางทีเขาเข้ามาในวงโคจรของโลกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาจอดบนโลก แต่ ผ่าน แต่อาจจะมีการพบเห็นไหม แล้วจะจับเจอไหมเรดาร์ของโลก ต้องเจอ จับ แน่นอน ไหม เจอแน่นอน ตอนนี้เขาเจอแล้วไงว่ามันกำลังมุ่งหน้ามา เจอแล้วเขาถึงได้ทำข่าว แต่มันใช่ดาวดวงเดียวกับที่จะมาไหม ถ้าถามมาเองคิดว่าน่าจะใช่แหละ หรอ น่าจะใช่แหละแต่ว่าจะบอกนะสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยมนุษย์แทบจะไม่มีความรู้อะไรเลย ทุกอย่างเป็นแค่การประกอบจิ๊กซอว์แล้วก็เอาฐานความรู้เท่าที่เรามีหรือหาได้บนโลกนี้มาประกอบกัน แต่เรื่องจริงเนี่ยเราแทบจะไม่รู้อะไรเลย เอาง่ายที่สุดนะยกตัวอย่างเมื่อ3 เดือนกว่าที่แล้วเนี่ยหนึ่งในพีระมิดของกิซ่าเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์อิตาเลียน2 คนคิดค้นเครื่องสแกนระยะไกลเครื่องใหม่มีชื่อเครื่องว่า SARS อันนี้มันสามารถสแกนอะไรก็ได้ที่อยู่ในระยะไกลนางก็เอาเครื่องไปที่อียิปต์แล้วนางก็สแกนไปที่ พีระมิด พีระมิด กิ ห ซ่า นึ่งในของกีซ่าพอสแกนไปปุ๊บเนี่ยไปเจอเสาครับเป็นเสาใหญ่มาก ใช่ ๆ ที่มีความลึกลงไป 648 เมตร แล้วไอ้เสาที่เจอเนี่ยทุกๆอันจะมีคล้ายๆเป็นลวดทองแดงอันใหญ่ขดอยู่รอบๆที่เคยบอกว่าพีระมิดเป็นที่เก็บ พระศพ
พระศพของเรา ฟาโล หรือใดๆก็ใช่นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบขนาดนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยยังไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นเพราะสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาตลอดชีวิตเนี่ยมัน ไม่ แล้วมันไม่ ไม่ ได้ เหมือนกับสิ่ง มัน ที่ ไม่ เห็ ได้ น มีแค่เสาเดียวนะ มันมีหลายเสาด้วยนะ ใช่ครับ ประมาณเป็นแบบฐานรอบพีระมิด พี่ก้องเคยเห็นใช่ไหม เคยเลิศลึกลงอ่านอยู่เหมือนกัน แล้วก็ลงลึกมาถึงใต้มันก็ถึงแกนโลกอารมณ์อย่างนั้นเลยอะเธอ เหมือนเป็นเหมือนเป็นแท่งสลัก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนไว้ดึงพลังงานเหรอ ถูกต้องพี่ ใช่ไหม กำลังจะบอกว่ามันสำหรับเจเนเรตพลังงานคืออาจจะดึงพลังงานที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็ส่งขึ้นไปข้างบนไหม หรือมันเป็นจุดที่ จุดจอดยานได้ไหม ไม่จอด ไม่หรือว่าสมมุติว่าเวลาบินมาเราไม่รู้ว่าถึงโลกหรือยังแต่พอมีไอ้สัญญาณเนี้ยเฮ้ยใกล้ระยะถึงโลกแล้วนะ ถูกต้องอยู่ เหมือน ฉลอง หอ มัน เหมือน อาจจะเป็นอย่างนั้น อะไรประมาณ และอย่าง เนี้ย หนึ่งบางทีอ่ะพลังงานที่เขาบินมาจากที่อื่น หรือว่าพลุมิติมาเนี่ยอาจจะต้องมาผ่านตรงนี้เพื่อที่จะชาร์จแบตตืดแล้วก็ไปเหมือนดึงพลังงานมาเพื่อที่จะ คนงงว่าจะไปอยู่ๆมีเสานี้ขึ้นมาใช่ไหมคุณ ใช่ พี่ ไม่มีใครตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรนักวิทยาศาสตร์ก็ทุกคนเงียบเพราะว่าไม่รู้จะคงต้องใช้เวลาอีก เพราะมันไม่สามารถที่จะขุดและเข้าไปถึงตรงนั้นได้ ยังไม่ได้ คุณพี่ไปนั่งคุยข้างบนต่อดีกว่า ได้ครับ หิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันดีกว่า ได้ ปะ เลย สนุกอ่ะชอบอ่ะ นิสิตโปรแฟร์ปริงขอต้อนรับเข้าสู่ มากับอาหารอิ่มน้ำสำราญแบบน่าหัศจรรย์ใจ ว้าวกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อัศจรรย์ความอร่อยที่จะเกิดขึ้นที่ The Mall Life Store บางกะปิ M Grand Hall ชั้นจีวันที่ 7-13 ตุลาคมนี้ เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์ ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้มีอะไรบ้าง ใครที่อยากมาเป็นจอมยุทธจะต้องรู้จักครัวอรัญญา มีแกงเขียวหวานอะไรบ้างคะคุณพี่ขาอ๋อแล้วเนื้อชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ มันจะกำไรเหรอ ถุงเท่าไหร่พี่ ถุงเท่าไหร่70 บาท แล้ว นะคะ เนื้อ จาก นะจ๊ะ 100 เดียว อ่ะ อย่าลืมแวะมันนะคะ ร้านนี้ค่ะ ครัวอรัญญา จ้อปูแม่วันนามาแล้วนะครับ ปูเนื้อขาวมาก แล้วดูสิชิ้นจัมโบ้ยักษ์ อย่างนี้กี่บาท กล่องนี้จะเป็น 10 ลูก เส้นหนึ่งจะมี 5 ลูกจ้ะ300 บา มี ท สอง จ้ะ เส้น ก็ 600 บาท แต่ จ้ะ อลังการมากเส้นเล็กก็มี มีจ้ะถ้าเส้นเล็กจะเป็นกันเชียงปูอันนี้จ้ะเส้นละ170 บาทจ้ะ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะเขายังมีห่อหมก ห่อหม ปู กปู อย่างนี้ขายยังไงคะ อันนี้กล่องละ120 บาทจ้ะ ดูเนื้อปูค่ะ คุณต้องมาเลยร้านชื่อ ร้านหอยจ้อปูแม่วันนาจ้ะ อย่าลืมมากันนะคะ เราตั้งใจเสกและสรรหาความอร่อยมาให้ทุกท่านจริง ๆ ค่ะ เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์มารวมกันไว้ที่ The Mall Life Store บางกะปิ M Grand Hall ชั้นจี วันที่ 7-13 ตุลาคมนี้ ย้ำ 7-13 ตุลาคมนี้ ลิ้นติดโปรแฟร์ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลนวเวศ นี่มากินไปคุยไปดีกว่า เพราะว่า เพราะว่า เรื่องนี้ต้องคุย เราอยู่ที่ไหน ยาว คะ เพราะว่าอยู่ร้านนี้นะคะ บ้านดาหล่าบายอังคณานั่นเองสวยมากเป็นอาหารใต้คุณมีเมนูหลากหลายเมนูเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวนะคะ หมูทอดกะปิหอมนะคะ น้ำพริกไข่ปู น้ำพริก ค่ะ ไข่ปูนะคะ แล้วก็มีไข่พะโล้แห้งและอันนี้ปอเปี๊ยะเห็ดแครงจิ้มนี่น้ำจิ้มดอกดาหล่าคุณมาพร้อมข้าวสวยแล้วก็เครื่องดื่มอันนี้นะคะ เป็นอัญชันแล้วก็เก๊กฮวยอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นเสาวรสชา ชา เสาว สับปะ ร ร ส ด อันนี้กาแฟ กาแฟส้ ส้ ม ม คือร้านอยู่ เลิศ ง่ายๆมาร้าน ใช่ อยู่ในซอยนะ อยู่ตรงข้ามกับสนามสุพัชราไสยเขาบอกนี่วัตถุดิบมาจากทางใต้นะ ใช่ ประกอบใน แล้ว คอนเซปต์ที่ว่า local to global ขออนุญาตชิม เอาคุณชิมก่อนเลย เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านเนี่ยนะเขาบอกมีการประชุมของสภาคอนเกรสนะคะ เรื่องใหญ่มากเลย เขาบอกว่ามันมีคลิปหนึ่งซึ่ง UFO เนี่ยถูกจรวดมิสไซล์ยิงใส่
มันมีจริงไหมคลิปนี้คุณพี มีดิมีซึ่งในคอนเควสคราวนี้เนี่ยในไทม์ไลน์ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่มีความเกี่ยวข้องกับ UFO แล้วก็ Being ทั้งหลายที่เคยปรากฏตัวมีการปฏิสัมพันธ์กันในเชิงใดๆก็แล้วแต่นะเหมือนมีการคอนเฟิร์มเรื่องที่ไม่เคยพูดถึงที่ไหนไม่เคยออกมาชี้แจงไม่เคยนำหลักฐานมาเปิดเผยหรือเผยแพร่เนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นในคอนเกรสวันนั้นหมดเลยก็มีเรื่องจริงๆในนั้นเป็นแค่หนึ่งเรื่องนะที่เราพูดถึงมีอีกหลายเรื่อง คุณพี่ว่าคิดว่าในอนาคตของชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี่ยพวกเราจะมีโอกาสได้เห็นมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆไหมบีอิงตัวเป็นๆไหม ตอนนี้มันก็เริ่มพบเห็นสิ่งแปลกๆที่เราไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้เห็น เราก็ได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะทุกๆคนเลยโดยเฉพาะคนที่สนใจก็จะเห็นปรากฏการณ์เห็นนู่นนี่นั่นมากมายเกิดขึ้น แล้วเห็นเขาบอกว่าเขาเห็นยานแบบยานประหลาดรูปทรงแปลกๆออกจากลานจอดเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ ถ้าเป็นในเรฟิวันเนี่ยมีเพราะว่ามันมีเชื่อว่ามันมียาน UFO หลายๆอันที่มาบนโลกเนี่ยอยู่ที่นั่นแล้วก็มีการ reverse engineering ก็คือเอา architecture หรือว่าเทคโนโลยีของยานต่างๆเนี่ยมาพัฒนาให้กับยานต่างๆของโลกมนุษย์ด้วยซึ่งในส่วน UFO หลายเปอร์เซ็นต์สูงมากหลายเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเป็นทรงลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วมีไฟอยู่ข้างใต้ส่วนมากจะเป็นแมนเมดก็คือว่าเป็น UFO ที่ถูกสร้างโดยมนุษย์แล้วก็ส่งออกมาบินทดลอง อ๋อเหรอเหมือนที่เป็นสามเหลี่ยมอะนะ ใช่ ถ้ากลมๆไม่ใช่ ยังไม่ถึงขนาดนั้นทำไม่ได้ อ๋ออันนี้บอกก่อนนะวันนี้เทปวันนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะซึ่งเราทำให้รู้สึกว่ามันมีหลายความเชื่อที่เกิดขึ้นแต่เราเชื่อพี่เชื่อว่าต้องมีแต่เรายังอยู่ได้เลยใช่ไหมเขาบอกว่าพี่พีทเองอ่ะก็มีคลิปมนุษย์ต่างดาวชัดๆที่ถ่ายไว้เมื่อหลายปีก่อนด้วยใช่ไหม มีเยอะครับมีเยอะมีหลากหลายอัน คุณเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ ส่วนมากจะเก็บไว้ในเราทำบล็อกด้วยครับเป็น อยู่ในช่อง I know you know ในNo You Know ก็มีแล้วก็จะเป็นบล็อกเนี่ยจะชื่อพีทบล็อกชื่อบล็อก17เขียนว่าพีทแล้วก็บล็อก BLG 17เนี่ยมันจะขึ้นมาครับเข้าไปดูในนั้นได้มีเยอะมาก ใกล้สุดที่พี่พีทเห็นคือใกล้ขนาดไหน ใกล้ที่สุดเหรอที่พี่เคยเห็นยานก็ประมาณ50 เมตร50 เมตรนี่ใกล้มาก อุ้ยใกล้มากนะ ใกล้มาก แล้วบอกมันมีคลิปหนึ่งที่คุณถ่ายเป็นคนแล้วกลายเป็นเรืองแสงอ่ะอันนั้นนะเดินมา อันนี้ถ่ายที่เขากะลา คือของจริงเลย ใช่มองไม่ได้เป็นร่างเนื้อของเรามันเป็นพลังงานที่เป็นเรืองแสง ถ่ายอย่างนั้นเจอเลย ใช่ แล้วคุณไม่ตกใจเหรอคุณไม่กลัวเหรอ มันมีเรื่องราวแล้วคือเราผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะมากๆเลย คุณไม่นึกว่าผีเหรอ ไม่น่าจะใช่ผี แล้วที่เขากะลาเขาบอกว่าเป็น Area 51 เมืองไทยใช่ป่ะคะ ก็ มีที่ไหนบ้างที่เราสามารถที่จะเห็นได้ จริงๆมีหลายจุดนะแต่ว่าที่เป็นแลนด์มาร์กมากๆก็จะเป็นที่เขากะลาเนี่ยแหละแต่จะบอกว่านะถ้าปัจจุบันนี้มันไม่ต้องไปที่เขาไม่ต้องทุกคนพยายามมุ่งหน้าไปที่นั่นหรอกเพราะสแตทคือสถิติจากการพบเห็นเนี่ยเอาแค่6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันที่ไหนก็ได้ในกรุงเทพก็เห็นเยอะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปที่นั่นเลยถ้ามันจะเห็นยังไงมันก็เห็นบางคนพยายามดูท้องฟ้าทุกวันก็ไม่เจอบางคนไม่ตั้งใจแล้วก็แบบนี่คืออะไรแล้วถ่ายวิดีโอมาส่งมาให้ดู ทำไมถึงต้องเป็นตรงเขากะลาคะ น่าจะเป็นเหมือนเป็นหนึ่งในจุดที่มีสนามแม่เหล็กที่มันค่อนข้างแรงสูงแล้วก็มันเหมือนเป็นประตูมิติอ่ะเป็นที่ที่เราอธิบายไม่ได้ว่าเกิดคือแถวนั้นมันมีกองบินอยู่ใช่ไหม ค่ะ เวลาที่กองบินหรือว่าฝึกบินต่างๆเนี่ยถ้ามาถึงจุดนั้นเนี่ยเขาจะไม่บินข้ามตรงนี้เขาจะอ้อม จริงเหรอ ใช่ ทุกครั้งเลย ใช่เขาบอกว่าตรงนั้นไม่ต้องข้ามไม่จำเป็นก็ไม่ต้องข้ามเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของถ้าเราคิดแบบวิทยาศาสตร์นะ พลังงาน สนามแม่เหล็กตรงนั้นน่าจะมีพลังที่มันค่อนข้าง รุนแรง และผิดปกติมากกว่าโซนอื่น และคนเขาบอกว่าพี่พีทเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์ต่างดาว ๆโอ้โห จริงป่ะ ใช่ไหม สปีชีส์มนุษย์กับมนุษย์ต่างดาวมันต่างกันคะหรือจริงๆแล้วพวกเราทุกคนนี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวในสายตาของมนุษย์ต่างดาวอีกที เราไม่น่าจะเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างบนโลกใบนี้ เราน่าจะมาจากที่อื่นคือเอาง่ายๆดูน้องๆที่เป็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยสัตว์ที่เกิดเมืองหนาวก็จะมีขนยาวหน่อยเพราะว่าจะได้ทำให้ตัวเองมีความอบอุ่นใช่สัตว์ที่เกิดเมืองร้อนๆก็จะมีขนที่มันสั้นๆกุดๆหน่อยแต่ทำไมมนุษย์เราเนี่ยถึงเป็นผิวแบบนี้กันแล้วผิวแบบนี้เกิดอะไรขึ้นโดนแดดก็ร้อนไหม้โดนนานๆมีพังโดนหนักๆซ้ำๆเป็นมะเร็งอีกสรุปแล้วคิดง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องวิทยาศาสตร์ลึกเลยเราไม่น่าจะใช่เผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างจากโลกนี้แต่เรามาจากที่อื่น แต่เอาจริงนะตอนเนี้ยมันมีข่าวเรื่องแบบคนที่มองเห็น ผู้วิเศษ ใดๆอย่างเงี้ยเต็มฟีดเลยพี่พีทเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงๆกลัวไหมที่เขาจะมาแบบเฮ้ยบ้าหรือเปล่า ใช่แต่ว่าพี่ไม่มีเซนส์พิเศษไง
แต่เราถือความรู้ของทุกๆคน แล้วเราก็มาวิเคราะห์วิจัย เราก็เอามาอธิบายให้ทุกคนฟังได้ แต่พี่ไม่มีบอกแล้วพี่ไม่มีเซนส์พี่ไม่สามารถเรียกมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO มาบินตรงนี้ดิ ไม่มี เราไม่ใช่คนนั้น จากที่คุณอ่านหนังสืออ่านเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จนถึงวันหนึ่งที่คุณเห็นข่าว UFO ของที่เมืองนอกที่อเมริกา เป็นจุดเริ่มคุณมาสนใจเลยไหม ใช่เพราะว่าอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราก็แบบทำไมมันมีข่าวมีเรื่องราวพวกนี้เยอะจังบางทีนั่งดูละครดูซีรีส์อะไรต่างๆอยู่ก็มี breaking news ตัดเข้ามาหยุดรายการแล้วก็บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองนี้นะตอนนี้มีวัตถุลึกลับที่กำลังลอยอยู่ข้างหลังแล้วกล้องก็ถ่าย เห็น แล้วก็ เลย แทงขึ้นไป แล้วก็ถามเพื่อนเนี่ยนี่คืออะไรนี่คือปกติหรือเปล่าหรือว่านานๆมันก็บอกว่าตั้งแต่โตมาเพื่อนก็บอกก็เห็นนี้มาเรื่อยๆ ถามแบบชาวบ้านบ้านๆเลยนะ แบบเพื่อนเป็นชาวบ้านเลยนะ หน้าตาเขาเป็นยังไงอะ จริงๆมันมีหลายเผ่าพันธุ์เหมือนมนุษย์เนี่ยแหละก็เหมือนเราก็จะมีเป็นเอเชียใช่ไหมมียุโรป มียุโรปเอเชียมีแขกขาวมีคนอินเดียมีคนผิวดำมีมันหลายเผ่าพันธุ์ เขาจะบุกโลกไหมสนับสนุนโดยหงซักฟอก108ช็อปเขาจะบุกโลกไหม บุกโลกไหมถ้าบุกเขาไม่น่าจะรอตรุษจีนปีหน้าน่าจะบุกไว้ตั้งนานแล้วนะถ้าจะต้องยึดโลกอ่ะมันคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นมั้งเขาไม่น่าจะต้องรออะไรแล้ว ยึดไปนานแล้วล่ะ จริง เทคโนโลยีก็ต้องนำสมัยกับเราเยอะ ใช่ แหมพูดแล้วก็แบบอยากคุยต่อมากเลยขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อน เดี๋ยวคุยต่อกันดีกว่า ต้องขอเคลียร์อาหารเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามีการจัดตั้งกองทัพอวกาศจริงไหมคุณพีท จริงครับตอนนี้คือมี32ประเทศที่เป็นสมาชิกของกองทัพอวกาศซึ่งเริ่มต้นที่อเมริกาเนี่ยมันชื่อ US Space Force ตอนนี้มี32ประเทศที่มีกองทัพอวกาศเมืองไทยยังมีเลย 32 ประเทศเมืองไทยก็มีด้วย เมืองไทยมีครับมีอยู่ที่สนามบินน้ำครับ แล้วเขามีไว้เพื่ออะไรอะคะพี่ นี่ พีท ใช่ไหมมีไว้เพื่ออะไรเราไม่น่าจะต้องเกี่ยวข้องเลยป่ะ แต่ agenda คือว่าพี่วิทย์เชื่อว่าเขาคาดเดาว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะต้องมีการ encounter คือมีการประจันหน้าพบหน้ากัน พอเกิดเหตุที่ไหนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโทรหาเหมือนเขาจะ contact ตรงกับหน่วยงานนั้นเลยว่ามันจอดตรงนี้จริงหรือเปล่ามีคนเข้าไปหน้างานแล้วยังถ้าไม่มีเข้าไปด่วนเขาต้องการอะไรคือมันจะต้องเหมือน คือตรงพอดี ใช่เหมือนจะต้องมีทูต แล้วพี่พีทมีตำแหน่งไหมอันเนี้ย ไม่มีอย่างไม่มีครับ เหมาะนะ แต่พี่เขาเหมาะเนาะ ใช่คือเขาศึกษาจริง เขาศึกษาได้นี่มานานอีกคนนึงเขาก็สนใจเรื่องนี้พี่ขออนุญาตให้เขาฟังด้วยได้ไหมคุณโอ๊ตเชิญค่ะคุณโอ๊ตค่ะ ครับผม คุณโอ๊ตต้องอะไรไหมต้องกินเนี่ย ได้เลยครับ เห็นว่าคุยกันเพลินๆนะครับผม อุ้ยพี่โอ๊ตเชิญเลยค่ะให้พี่พีทเถอะมาคุณเอาไหมต้องกินได้เหรอ อันนี้ของพี่ก้องเลย แล้วก็มีของ ใช่ พี่พีทด้วยครับ โอ้ย มีของคุณบูมด้วยครับ เป็นรังนกเป็นรัง มาน เลย ก มาเลย ครับผม อุ้ยต้องถาม มากเลยครับ พี่โอ๊ตเชื่อเรื่องแบบมนุษย์ต่างดาวไหม แน่นอนในจักรวาลนี้เราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียว นี่ ในแน่นอน ใช่ ค่ะ ขนาดเรายังเกิดได้เลย ใช่ครับ อวกาศจะไม่มีได้ไงใช่ไหมคุณพีท ใช่ไหม โอ้ เออ คุณพีทมีกี่คนในประเทศไทยที่เป็นแบบคุณที่สามารถที่จะรู้หรือว่าสื่อสารได้ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่มีเซนส์พิเศษที่สื่อสารได้นะเราเป็นคนธรรมดามากๆ เรียกว่าคนที่สนใจ สนใจ ขนาด จริง เออ ๆจริงๆแต่ว่าเราจะไม่เคลมเองว่าเราสามารถเรียกเขามาหรือติดต่อสื่อสารได้อันนี้ไม่ใช่งานเรา ผมว่าหลายท่านอยากถามเหมือนผมอยากรู้ ค่ะ ได้ ว่าเขามาที่โลกเราเนี่ยจุดประสงค์หลักๆ มิชชั่นเลยจริงๆมันมีหลายอย่างครับมันมีเพราะว่ามันไม่ได้มีเผ่าพันธุ์เดียว อย่างที่เราเนี่ยที่ศึกษาอยู่เยอะๆเลยมันจะเป็นเรื่องราวของเขาอยากช่วยให้มนุษย์เราเนี่ยมีการยกระดับจิต ความถี่ของมนุษย์ทุกคนเนี่ยเวลาเกิดมาเนี่ยความถี่ของจิตเราเนี่ยจะค่อนข้างต่ำคือไม่ได้ผิดเพราะทุกคนเป็นมนุษย์เนี่ยต่ำหมด ใช่ แต่สิ่งที่เขาอยากให้มนุษย์ทำแล้วเกิดขึ้นให้ได้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยปรับสภาวะของจิตเราให้มีความถี่มากขึ้นสูงขึ้น เวลาที่มีเรื่องราวใหญ่ๆเกิดขึ้นในอนาคตอาทิเช่นที่ได้ยินบ่อยๆคือจะเป็นเรื่องภัยพิบัติถ้าเราเข้าใจทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติเราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้พอเราเข้าใจตามนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างสงบขึ้นมีความสุข ยกระดับจิตใจ ใช่ง่ายๆจริงๆหลักมันเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง โอ้โหวันนี้ได้เรียนรู้เนาะ โอ้ ได้เรียนรู้ช็อก ว้าว มากเลย ไม่คิดว่า เฮ้ย เพื่อนสมัยเรียนมอเซกาเบียนอ่ะ ป .3 เขาจะเป็นเอ็กซ์เปิด นี่รุ่นเดียวกันเหรอครับ ปหนึ่งจะเอ็กซ์เปิดด้านมนุษย์ต่างดาว ครับ นะขอบคุณมากที่คุณยากินรังน ใช่ ก ต้ เล อง ย ขอ นะ ทานหน่อยชวน ขอทาน โอ้ย ได้เลย ตาย ชนนี่ นี่แอบ ช กิ น น ได้ ไม่ เล เย ย อะแล้วครับ แอบกินเพราะว่าเพลินๆนั่ง คุณ ฟัง พี่กินได้ด้วยเหรอ ชอบมากเลยครับ นี่จะบอกว่าอัน ส่ นี้ งมาให้ คือ ทานที่บ้านก็ดีนะ นี่ดีมากนี่ เดี๋ยวขอที่อยู่ไว้เลยครับ อันนี้ขอรบกวนถามอันนี้ ได้เลย ตัวนกนี่เราทำฟาร์มเองไหมหรือ จะ ว่า เป็นรังนกถ้
จากธรรมชาติเป็นนกจากธรรมชาติครับเพราะว่าเนื้อเขาจะไม่เหมือนกัน ใช่ ครับผมแล้วก็ตัว เพราะว่าในการทำรังนกก็ไม่ได้ง่ายนะ ใช่ การที่เอานกมา ตั้งแต่เก็บตั้งแต่เอานกให้ถ้าสมมติ ส บ้า ร้าน ง รังนก สร้างบ้านก่อนเถอะ ใช่ ดีใจแทนคนไทยทุกคนที่มีรังนกดีๆ ได้แน่นอนครับ ใช่ แน่นอนเดี๋ยวมี โอ้ยต้องขอบคุณคุณพีทนะคุณพีท ขอบคุณครับ แต่ถ้าคุณอยาก ขอบคุณครับ ตามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดาวตามที่ไหน ถ้าสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ ก็เข้าไปดูใน YouTube ของผมชื่อ I know you know นะครับ I know you know ใน ไปติดตามได้ บอก สนุก คนติด มา ตาก มเยอะมากตอนนี้ ไม่สนุกมากคือเราสามารถที่จะรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนอะ อ่า นึกออกปะแล้วเราก็ได้แบบ เดี๋ยวผมไปลองดูเลย เฮ้ย ลองดูครับ ชอบเหมือนกัน ใช่ครับอยากรู้เหมือนกันว่า เดี๋ยว มีอะไรเรื่องที่เรา คุยก่อนแล้วก็ไปคุย ได้ ดู จริงๆคนดูเยอะเอารังนกไปตั้งในรายการก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูว่าไปไหนได้บ้าง ขอบคุณพี่พีช ข นะ อบ คะ คุณพี่จ้า ครับ คุณต้องคุยกันต่อนะ ได้เลยครับ อ่ะมัวแต่คุยเรื่องเกี่ยวกับพลจากท้องฟ้า ใช่ อันนี้ค่ะ ใช่ครับ คุณโอ๊ตก็ ครั มา บผม ทำจากท้องฟ้าเหมือนกัน อันนี้คือเหมือนกับของขวัญของ ใช่ พิเศษจริง ฉัน ๆ ชอบมากเวลาคุณโอ๊ตมานี่น่ารักมากน่ารักมาก คือเป็นต้องบอกว่าเป็นเครื่องดื่มรังนกครับซึ่งจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติ แล้วก็แน่นอนมาที่เนี่ยไซส์200 ml ไซส์นี้ เฉพาะในรายการที่นี่เลยนะ นี่ ครับจะเป็น คุณดู 200 ml ซึ่งอันนี้จะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติด้วยและที่สำคัญครับโรงงานของเราเป็นโรงงานผลิตเครื่องดื่มเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นบอลแบกเป็นไก่ดำบอลแบกแบบนี้ แต่ตอนนี้เราก็มาทำรังนกด้วย นอกจากรังนกที่เป็นธรรมชาติแล้ว โรงงานเป็นโรงงานผลิตเครื่องดื่มแน่นอนว่าราคาเฉพาะช่องนี้ต้องราคาดี นี่เพราะว่าโรงงานไง ใช่ครับเป็นโรงงานมาใหม่ ถ้ำอีก ใช่ครับรังนกจากถ้ำโรงงานมาเอง แล้วก็สต็อกนี่แน่นอนเราผลิตไปขายไปสต็อกใหม่ทั้งหมดนะครับกับรังนกบอลแบกนะครับตรงนี้เป็นไซส์200 ml ต้องย้ำนะครับว่าไซส์200 ml คือ1เซตเนี่ย18ขวดแบบเนี้ย 1,290 บาท ค่ะ ราคา 1,290 บาทเนี่ยจัดส่งฟรีให้ด้วย สั่งเถอะค่ะ ครับผม ถูกแบบนี้ไม่มีแล้วค่ะ ใช่ สั่งเลยค่ะ ขอร้อง ครับ แล้วสั่งเลยนะคะ โทรเลยค่ะ 02 ครับ 09687777 ครับ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง 02-09687777 ครับ หรือว่าใครไม่อยากรอสายสั่งในไลน์ก็ได้ @mvmon1 ครับ สั่งรังนกบอลแบก สั่งเลยค่ะ ใช่ และที่สำคัญเขาไม่เหมือนใคร เพราะว่าฆ่าเชื้ออะไรอย่าง ฆ่าเชื้อด้วยความร้อน เวลา นะครับ เปิดจะมีเสียงป๊อก ใช่ แล้วชมกันสุดเลยค่ะ ใหม่สดทุกวัน ใช่ ค่ะ ครับ โชว์ดังป๊อกสิโชว์ป๊ ได้ อก เลยเปิด นี่ต้องมีเสียงฟ้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูเนื้อนะครับ อันนี้จะเป็น โอ้โห ทานบอลแบกนี่แน่นอนต้อง หล่นมาเป็นก้อน ทราบอยู่แล้วว่าต้องเป็น ลย เนื้อแบบนี้นะ คือทุกคำที่กินไปมีแต่เนื้อ ใช่ครับ และของบอลแบกทานไปต้องเคี้ยวเนื้อแบบนี้นะ ค่ะ อันนี้คือเนื้อนะคะ ไม่ใช่ ใช่ วุ้น ครับ ใช่ครับ จะเป็นเนื้อรังนกถ้ำนะครับ เพราะตรงนี้ใช้เนื้อรังนกแห้งถึง 2.8% ครับ ไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นไม่ใช้วัตถุกันเสียนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากกว่าเดิม คือ ยังไงคะ ธรรมดาเนี่ย18 ขวดนะ200 ml นะ 1,290 แล้วนะ วันนี้ผมแถมกาแฟให้ไปด้วย นี่ ของใหม่เพิ่งทำมา คือจะแถมไปให้อีก3ซองก็คือ3แก้ว อ่ะ อ่า มีหน้าหอมตลอดเลย ใช่ คืออันนี้เป็นกาแฟทีอินวันนะครับสำหรับคน ค่ะ ที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะ แต่ว่าความพิเศษพี่ก้องที่เห็นลอยๆอยู่เนี่ยนี่คือเนื้อรังน รั ก งนก อ่า ผู้ชายเป็นกาแฟรังนก ไม่ใช่ ตายแล้ว ไม่ใช่ นี่คือก าแฟรังนกค่ะ ใช่ครับ คือเป็นกาแฟทีอินวันที่ใช้ไซริทอลแทนน้ำตาลด้วยคือไม่มี ค่ะ น้ำตาลไอ ตาย ความมันเนี่ยใช้น้ำมันมะพร้าวและที่สำคัญใส่ผงรังนก คือผมเอารังนกแห้งบดเป็นผงใส่เข้าไปอย่างนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ต้องซื้อแถมไปให้ในเซตเลย ม อีก3ซอง ใช่ครับ คือซื้อ เบ็ดเสร็จ วันเนี้ยรังนก 18 ขวดนะครับ 1,290 ราคาเดิม ไซส์ 200 ml เหมือนเดิม แถมกาแฟไปเลยอีก3ซอง คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม แถมไปให้ฟรีๆเลยในเซตให้ไปลองทานดูก่อน เพราะปกติเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะต้องเอาไปขายแล้ว แต่ตอนนี้แถมไม่ให้ก่อน ดังนั้น ทั้งหมดเนี่ยรังนก 200 ml 18 ขวด 1,290 บาท แล้วถ้าโทรวันนี้เฉพาะวันนี้นะจะแถมกาแฟให้อีก3ซองไปด้วย ตรงนี้ได้ทั้งกาแฟได้ทั้งรังนกนะ มีเฉพาะที่นี่วันนี้เท่านั้นครับ ยังไงรีบโทรครับ 02-096-8777 ครับ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง 02-096-8777 ครับ หรือว่าแอดไลน์ครับ @mvmon1 ครับ สั่งรังนกบอลแบก 200 ml ครับ วันนี้แถมกาแฟด้วย คือรังนกจริงๆอ่ะ สั่งเลยค่ะ รังน ใช่ ก ครับ คือ ก็ แบ เนี่ย บ เป็นเนื้ออย่างนี้เลยครับ มันเป็นเนื้อจริงๆอ่ะคือเหมือนแบบรังนกแบบฉีกเป็นเส้นๆแล้วเอาไปแบบว่า ไปหั่น บดเป็น ไป ซอย บด ๆ เป็น ๆๆๆเป็นแบบเล็ก สั่งเลยค่ะ ครับ รังนกขนาด 200 ml 18 ขวด แถมนะคะกาแฟให้อีก3ซอง ใช่ครับ3ซอง เลิศ ก็3 มาก แก้ว เลยนะกูแต่ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะ ๆ ใช่ อุ๊ย ครั อ่ะ บ โทรมา โทรที่เบอร์อะไรคะโทรเลย 02 ครับ 096-8777 ครับ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง 02-096-8777 ครับ หรือว่าแอดไลน์ก็ได้ครับ @mvmon1 ครับ สั่งรังนกบอลแบก 200 ml เฉพาะวันนี้นะจะได้กาแฟแถมไปอีก3ซองครับผม และไซส์นี้ค่ะ
ไซส์นี้นะคะครัวค่ะอันนี้นะ ครั คะ บ ไซส์นี้ค่ะ ผม ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ พิเศษทุกทีที่มาครับต้องพิเศษ ใช่ สุดๆเลย ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะสถานที่นี้นะคะ ร้านอาหารน่ารักมาก อาหารก็อร่อยมากเลยนะคะ บ้านดาหลาบายอังคณานั่นเองนะคะ อาหารใต้สไตล์เกาะพะงันนะคะ ในบ้านเก่า 120 ปีค่ะ สวยมากๆเลย สวยจริง อยู่กลางใจเมืองมากๆเลย จริง ตรงแถว สะดุดไปนิดนึงถึงพารากอนเลยอ่ะ ใช่ใช่ นะ สนาม อ่ะ สุข ก็อย่าลืมมากันด้วยนะ มาได้เลย คะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ไหมคะกับรายการผัวร้อนตอนบ่ายวันนี้ลาไปก่อนสั่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยาก